ารกิจตามหา3สหายแห่งฤดูหนาวในกรุงปักกิ่งนั้นยังไม่สำเร็จนะคะคุณผู้ชมสงสัยว่าเราคงจะได้มาถึงแค่ปากประตูคิวยาวมากคนแน่นมากเพราะวันนี้เป็นวันตรุษจีนยังเหลืออีก2สหายที่เรายังตามหาไม่เจอมาดูกันว่าในตอนนี้จะตามหาอีก2สหายเจอหรือไม่ไปชมกันได้เลยค่ะมาปักกิ่งช่วงตรุษจีนก็ต้องกินบะหมี่เพราะว่าบะหมี่นี้คนจีนถือว่าเป็นสิริมงคลจะนำพามาซึ่งความมีอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปตอนนี้ได้ตั๋วมาแล้วนะครับเราก็กำลังเดินเข้าสู่งานเทศกาลและดูใบไม้ผลิที่ตี้ฐานแห่งนี้ระหว่างเดินเข้านี่ก็จะมีซุ้มสีแดงแล้วก็สีทองนะครับเสาซ้ายขวาก็จะประดับไปด้วยหงส์อยู่ทั้งสองข้างแล้วก็จะมีดอกโบตันประดับอยู่ที่เสานอกจากซุ้มประตูที่มีลวดลายประดับเป็นรูปหงส์แล้วก็ดอกโบตันแล้วนะครับก็มีโคมแดงแขวนอยู่ที่ต้นไม้ทำให้มีความรู้สึกรื่นเริงแล้วก็อบอุ่นขึ้นมาในช่วงฤดูหนาวคุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงต้องประดับ3สิ่งนี้ไว้ที่งานเทศกาลฤดูหนาวก็เพราะว่าโคมแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลที่ชาวจีนนิยมแขวนประดับไว้ในช่วงที่มีพิธีการสำคัญหรืองานเลี้ยงฉลองที่สำคัญโดยโคมไฟนั้นคนจีนถือความเป็นสิริมงคลเพราะโคมไฟนำมาซึ่งแสงสว่างส่วนสีแดงในวัฒนธรรมจีนนั้นหมายถึงความสว่างไสวความอบอุ่นพละกำลังและความรุ่งโรจน์สีแดงจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภวาสนาและความมั่งมีสีสุขนั่นเองค่ะต่อมาก็คือดอกโบตันดอกโบตันเป็นราชันแห่งดอกไม้ทั้งมวลนอกจากลักษณะที่สวยงามอย่างที่สุดแล้วกวีในสมัยราชวงศ์ถังยังกล่าวชื่นชมถึงความงาม3ประการของดอกโบตันไว้ว่างามด้วยสีหอมด้วยกลิ่นและอ่อนโยนด้วยสัมผัสในวัฒนธรรมจีนโบตันคือสัญลักษณ์แห่งความโชคดีความมั่งคั่งและความมีชื่อเสียงเกียรติยศและอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือหงส์เป็นสัตว์สิริมงคลที่คนจีนมีความชื่นชอบมากที่สุดชนิดหนึ่งมีรูปร่างสวยงามสะอดสะองมีความอ่อนหวานมีบุคลิกลักษณะอย่างสตรีมีความสุภาพเป็นผู้ดีหงส์เป็นสัญลักษณ์แห่งเลิกมงคลและคุณงามความดีตามวิถีแห่งจีนเราจึงได้พบกับหงส์ในงานศิลปะและงานหัตถกรรมทั่วไปมีคำกล่าวอวยพรที่ได้ยินอยู่เสมอเช่นขอเทพเจ้ามังกรและเทพหงส์อวยพรขอให้จงโชคดีคนเยอะมากแล้วก็ทุกคนมีความสุขมากๆเลยเทศกาลตรุษจีนที่ตี้ฐานแล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินตุปัดตุเป๋อยู่ในงานเทศกาลฤดูหนาวที่มหานครปักกิ่งกับพี่น้องชาวปักกิ่งโอ้ยคนเยอะมากแต่ก็ทุกคนก็น่ารักเลยยิ้มแย้มแจ่มใสนะเด็กๆเขาก็มากันแล้วก็ร้านขายอะไรก็มีร้านขายอาหารร้านขายของที่ระลึกดูแต่ร้านขายหนังสือร้านนู้นร้านนี้ร้านขายหนังสือร้านขายงานแฮนดี้คราฟต์ฉันอยากดูร้านขายหนังสือเดี๋ยวเราคุณกระชายอยากดูร้านขายหนังสือเดี๋ยวเราแวะเข้าไปตรงนู้นก่อนนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับก็คือร้านขายดอกไม้ประดิษฐ์ซึ่งเป็นดอกไม้มงคลสำหรับฤดูหนาวที่เห็นตรงนี้ก็มีดอกเหมยมีดอกโบตันแล้วก็มีพุซซี่วิลโล่แล้วก็ดอกหนึ่งที่เห็นตรงนั้นก็มีลิลลี่แล้วก็ดอกไม้อื่นๆที่มีสีสันสวยงามส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพูสีแดงซึ่งเป็นสีมงคลของช่วงเทศกาลตรุษจีน ต
ตอนนี้คุณกัญชัยก็ได้หมูน้อย2ตัวเป็นสีดำกับสีแดง เป็นหมูมงคลน่ารักมากๆเลยเป็นเหมือนงานโฟล์กมีทั้งผู้สีเขียว สีชมพู แล้วก็เป็นมีขนตาสีเขียว แล้วก็มีตาสีชมพู แล้วก็ถ้าดูดีๆนะครับ ตรงด้านข้างของหมูน้อยของเรานี่ก็มีดอกเหมยสีชมพู เป็นปีกุลที่น่ารักมากๆซื้อไปแล้ว2ตัวในราคา 100 ในราคา100หยวน 500 บาท 2ตัว500 บาท ด้วยความผูกพันของชาวจีนที่มีต่อดอกเหมย จึงทำให้งานเฉลิมฉลองและดูใบไม้ผลิงานใดไม่สามารถขาดดอกเหมยไปได้ แม้ว่าดอกเหมยในฤดูกาลนี้ยังไม่ผลิบาน ทางการก็ได้นำเอาดอกเหมยประดิษฐ์เนี้ยมาติดไว้กับต้นเหมยจริงๆ เพื่อได้ให้ชาวปักกิ่งได้มาชื่นชมมีความสุขกับเทศกาลและดูใบไม้ผลิ วันนี้นะครับอากาศหนาวมากแล้วก็เมื่อเช้านี้มีหิมะตกด้วยตอนนี้ก็น่าจะประมาณใกล้ๆ0 องศากำลังเดินจากสถานีรถไฟใต้ดินไปที่ Summer Palace ไปตามหา3 สหายแห่งฤดูหนาวต่อ เดินผ่านประตูมาปุ๊บเราก็เห็นต้นสนแขวนประดับไว้ด้วยโคมสีแดง เพื่อเป็นการบอกว่าเวลานี้คือช่วงเทศกาลตรุษจีน พระราชวังฤดูร้อน Summer Palace หรือเรียกกันว่า อี้เหอหยวน ตั้งอยู่ในเขตไหเตี้ยน มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 1,800 ไร่ ห่างจากพระราชวังต้องห้ามไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะ เริ่มก่อสร้างในสมัยราชวงศ์จิน ในช่วงปีคริสตศักราช 1115 ถึงปีคริสตศักราช 1234 จนกระทั่งถึงรัชกาลของจักรพรรดิเฉียนหลงแห่งราชวงศ์ชิง พระองค์ได้ทรงบูรณะและสร้างพระตำหนักแห่งใหม่บนเนินเขาในปีคริสตศักราช 1749 จากนั้นในช่วงฤดูร้อน พระจักรพรรดิทุกพระองค์ในราชวงศ์ชิง ต่างก็ได้ใช้เป็นที่แปรพระราชฐานหลบร้อน จากพระราชวังหลวงกลางกรุงปักกิ่ง จนเมื่อปูยีจักรพรรดิองค์สุดท้ายได้ออกจากพระราชวังต้องห้ามแล้ว ทางการจึงได้เปิดให้สาธารณชนเข้าชมได้ในปีคริสตศักราช 1924 และต่อมาในคริสตศักราช 1998 ยูเนสโกก็ได้ยกย่องให้พระราชวังฤดูร้อนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในด้านการออกแบบสถาปัตยกรรม สวนและภูมิทัศน์ ปัจจุบันพระราชวังฤดูร้อนได้รับการทนุบำรุงรักษาดูแลเป็นอย่างดียิ่งเลยค่ะ บริเวณนี้ของพระราชวังฤดูร้อนซึ่งเรียกว่าซูโจสตรีทนี่นะครับก็คือถนนซูโจซึ่งพระนางซูสีไทเฮาก็ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเรียนแบบเมืองที่เรียกว่าสวยที่สุดเมืองหนึ่งในเมืองจีนก็คือเมืองซูโจเมืองซูโจก็จะมีเป็นคลองลำคลองมากมายแล้วก็จะมีบ้านเรือนแล้วก็ร้านรวงเนี่ยตั้งขนาบอยู่ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยเราก็ต้องจินตนาการในสมัยโบราณเนี่ยคนก็จะไม่ได้เยอะขนาดนี้ก็จะมีเพียงแต่พระนางซูสีไทเฮาแล้วก็เหล่านางในเนี่ยเดินเล่นหรือพายเรือเล่นอยู่ในคลองแล้วก็
ขึ้นมาซื้อข้าวซื้อของจัดเป็นร้านรวงเป็นบาซาร์สำหรับนางในได้มาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างเพลิดเพลินทีเดียว ถนนซูโจตั้งอยู่ภายในพระราชวังฤดูร้อน ซึ่งใครที่ไปเที่ยวที่ปักกิ่งต้องหาโอกาสไปให้ได้ เพราะว่าความเป็นมาทางด้านประวัติศาสตร์ และมีชื่อเสียงในด้านความงามของทิวทัศน์ ภายในมีคลองคดเคี้ยวยาวกว่า 300 เมตร สองฝั่งคลองเป็นทางเดินมีร้านค้าตั้งเรียงรายรวมกว่า 60 ร้านค้า ต่างก็ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม นอกจากนี้ยังมีสะพานขนาดใหญ่น้อยข้ามคลองตามจุดต่างๆ ดูแล้วรู้สึกได้ถึงเสน่ห์ของเมืองริมแม่น้ำและความสง่างามแบบราชสำนัก ในสมัยก่อนสินค้าที่นำมาขายแถวนี้ก็น่าจะมีเสื้อผ้าแพรพันเครื่องเซรามิก เครื่องประดับประดาของเหล่านางใน นอกจากนั้นอาจจะมีงาช้างแกะสลักจากอินเดีย หรือไม่ก็มีเครื่องเทศเดินทางมาบนเส้นทางสายไหม สู่ประเทศจีนในเวลานั้น ปัจจุบันในฤดูร้อนจะมีเรือแจวรับส่งผู้คนในลำคลอง ร้านค้าต่างๆ ก็มีสินค้าหลากหลายประเภทมาตั้งขายจริงๆ โดยคนขายก็จะใส่เสื้อผ้าแบบชาวบ้านในสมัยราชวงศ์ชิงอีกด้วยค่ะ ทางขวามือนี่นะครับก็คือทางเดินยาวเรียบทะเลสาบส่วนทางซ้ายมือนี่ก็คือทะเลสาบคุนหมิง ทะเลสาบคุนหมิงมีพื้นที่กว่า 1,300 ไร่ กินอาณาบริเวณถึง 3 ใน 4 ส่วนของพระราชวังฤดูร้อน ทะเลสาบคุนหมิงเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ใช้คนขุดขึ้น และนำดินที่ขุดได้นั้นมาถมเป็นภูเขาสูงกว่า 60 เมตร ชื่อว่าว่านโซซานหรือภูเขาหมื่นปี บนภูเขามีสิ่งก่อสร้างมากมาย เช่นเจดีย์สูง8เหลี่ยม โรงงิ้ว พระตำหนักน้อยใหญ่ โดยมีพระที่นั่งเหวินโสเตี้ยน ซึ่งพระนางซูสีไทเฮาใช้เป็นที่เสด็จออกประทับนั่งบนบัลลังก์มังกร ให้บรรดาขุนนางและเชื้อพระวงศ์เข้าเฝ้า เพื่อให้ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของหงส์เหนือมังกร แสดงถึงพระราชอำนาจของพระนางที่อยู่เหนือฮ่องเต้นั่นเองค่ะ และในพระราชวังฤดูร้อนนี่เองเราก็ได้พบกับอีกหนึ่งใน3สหายแห่งฤดูหนาวก็คือไผ่สีทองซึ่งอยู่ด้านหลังนั่นเองอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ต้นไผ่ที่เราได้พบในพระราชวังฤดูร้อนนี่ก็มี2ชนิดด้วยกันก็คือเป็นไผ่สีทองแล้วก็มีไผ่สีเขียวไผ่ที่นี่เนี่ยไม่เหมือนกับไผ่ที่บ้านเราเพราะว่าไผ่ที่บ้านเรานั้นจะออกลักษณะของการแทงหน่อเนี่ยจะออกเป็นกอไผ่ในเมืองหนาวเนี่ยเขาจะออกหน่อเนี่ยแทงออกไปคล้ายๆเป็นไหลออกไปแล้วก็ออกเป็นลำต้นเดี่ยวขึ้นไปเหมือนในป่าไผ่ในภาพยนตร์อันนั้นก็เป็นลักษณะที่แตกต่างกันระหว่างไผ่ในเมืองร้อนกับไผ่ในเมืองหนาว และอีกหนึ่งใน3สหายแห่งฤดูหนาวนั่นก็คือไผ่นั่นเองค่ะ ไผ่เป็นสัญลักษณ์ของคุณธรรม ความจงรักภักดี และความอ่อนน้อมถ่อมตน ในฤดูหนาวไผ่ไม่สะทกสะท้านต่อความหนาวเย็นและเกล็ดหิมะที่ปกคลุมยังคงความเขียวชอุ่มอยู่ได้ไม่ร่วงโรยและยามพายุฝนโหมกระหน่ำแม้ไผ่จะลู่ราบตามลมแต่ก็ยังสามารถกลับฟื้นยืนหยัดขึ้นมาสง่างามได้ดังเดิมภารกิจตามหา3สหายแห่งฤดูหนาวของเราก็ได้เดินมาถึงครึ่งทางแล้วเหลืออีกเพียง1สหายแห่งฤดูหนาวที่เราต้องเดินทางไปตามหาคืออะไรนั้นตอนต่อไปห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งดอกไม้ทั้งมวลอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับรายการสกุลอินทกุล Floral Journey ด้วยนะคะ